นะครับสวัสดีครับสำหรับวันนี้ครับเราลงมาโอครับแต่ว่าเนื่องจากพี่ตีครับหลุดไปครับตอนหลังจากที่สู้บอสตัวแรกก็เลยอูดไปครับตอนนี้ก็เลยนะครับมาเหลือ2คนนะครับกวิน51นะครับกับตาย95นะครับก็ตอนนี้ก็ถึงห้องมาโอแล้วตอนแรกก็ลืมอัดแล้วเพิ่งนึกได้นะครับก็ลุยกันเข้าไปครับโอ้มาโอก็ครับเสียเงินนะครับตอนนี้ก็รวมไปเปิดมาใส่โอไม่เห็นเลยเสียเงินไปเยอะเลยครับก็ลำบากครับโอไม่ได้ไม่มีเป้าหมายอ๋อต้องมีเป้าใช่ไหมเป็นปิ้นที่เอฟเยอะมากครับเป็นเลือดน้อยสกิลแรงก็พอแล้วมีไอชิลอยู่กว่าอะไรยาทองไม่ข้อเสียยาทองโดนดาเมจ2 เท่าครับดาเมจ2 เท่าครับยาเอาละครับเราจะเริ่มกระบวนการแล้วหนทางซูมาโอครับเปิดเลยโอเคครับสิ่งเดียวที่กระต่ายจะสามารถล้มมาโอได้ครับคือเจ้าตัวนี้นะครับโกเลมแสงครับถ้าเกิดคนที่ไม่ได้อัพสกิลลดราคาไต่สายซีมาครับจะเสียจะได้เห็นโกเลมตบกับมาโอเท่าไหร่วะจำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เสียเก็บยาไปเลยแต่ถ้าผมอัพสายซีมาแล้วมันเหลือแค่ 3,600 แล้วราคาเต็มมัน 6,000 แล้วก็ถือว่าโอเคเรียกมาได้หลายตัวโกเลมแม่งอย่าเก็บยานะเว้ยมาอีกแล้วอย่านะเว้ยโอ้สาไล่มาใช้พิธีทักมาแป๊บหนึ่งคุยอยู่สักครู่ครับใกล้แล้ว8 7 6 5 4 3 2 1เงียบสิครับใจเย็นไม่เป็นไรหรอกครับอีกตัวเราตัวเดียวไม่พอต้อง2 ตัวนะ2 ตัวเว้ยอ้าวตัวเล็กนั่นยินยาตัวเล็กอีกต้นว่ะโกเลมครับตอนนี้เงินก็เหลือ 37,000 นะจัดเลยพี่ครับพร้อมแล้วครับลุยแล้วกด 1ไม่ทันจะรอดไหมนี่มาแล้วครับมาปลาสมบัติปลามหาเวทคาถาปลามหาเวทเสียใจด้วยนะเป็นแค่เขาล้วนที่จำติกับเท่านั้นของจริงราคาแท้เหลือแต่กลางแล้วว้ายขาดทุนไม่มีสมบัติเลยผมไม่ค่อยชิงเอาเป็นกระต่ายได้วะถ้าจะเป็นคาถากุ้นที่ดีแต่กุ้นใช้ไม้เท้าต้องเป็นข่าวใช่ไหมเอาละครับหนทางโอ้โหสบายช่วยหน่อยเฮ้ยโอ้ครับไหนมันจะเคโอวะโอ้โหตบกันมันครับโกงชิบหายแล้วแต่เสียเงินนะ3-1ให้ผ่านก็บ้าก็จะทำ4ไม่รู้ทันเปล่าตับมาร้องฮะโอ้โห
โอ้ใส่หนักใส่กันหนักโอ้ยโอ้ยเจ็บเชี่ยวเนี่ยโดนไปตีด้วยก็โอ้ยไปตีมาโอ้ดิโอ้ยด้วยแกทิ้งเพื่อนได้ไงอ่ะ ได้เว ครั ลา บโอ้มาแล้ว น้อง นานๆอย่างนี้ ไม่มี นาน ก่อน ๆอย่าง ด้วย นี้มีท่าเดียวของมันขึ้นนะครับมีท่าเดียวเท่านั้น ลงมา โอ้มาแล้วโอ้แต่อย่างงี้โอ้เหมือนจะแรงครับแต่เนื่องจากเลือดมาโอ้มันเยอะที่จริงมันแรงนะครับ9,000แล้วนะครับอ้าวล้มไปตัวหนึ่งแล้วอะไรวะว่าจะทำ4 ตัว โดนไม่โอตาย ครับ3มันเดียวโอ้ตัวละ3,600นะมีถ้ามีลดราคาเนี่ยละ3,600แต่ตัวเต็มๆมัน 6,000เนี่ยโอ้ไปตีตัวนู้นมาตีอะไรตัวพวกนี้ปล่อยมาแล้วมาโอ้ ยาหมดยาหาย อ๋อ ถ้าเชื่อเค้กก้อนเดียวจะอยู่ถึงวัน มาแล้ว นี้ได้ เขาพูดถึงยากดต้มยำไหนทำมาเหลือโอ้4,000แล้วโอ้ตบใส่เทียนเยอะเคโออีกแล้วมาโอตอนนี้มาโอไม่ยังไม่ทันอ้าวตายซะแล้วพี่ชินตายได้ไงเนี่ย ง่วงนอน เอ้ย 5 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยหลับ อะไร แล้วนะ วะ ฮะไม่ได้เปิดเลยไม่ได้เปิดเลย ฮะ ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรน่าจะไหวอยู่ มาโอว่าจะเรียกตัวมาแต่เนื่องจากว่าไม่ทันไม่ทัน พอกันอย่างมัน เปลือง นะ เงินฟรีเลยอะดูดิโอ้โหมันก็มาว่ะแล้วก่อนหน้านี้แล้วก็เรียกสายดาวมามากมายนะครับ ก็เยอะแยะไปหมด ดีดาบ ได้เว้ย นี่หว่า ครับ ก็ ไม่เอาไม่ได้เล่นมาไม่ได้เล่น เป็น มา คนดี ขายก็ได้ปะก็นะครับก่อนหน้านี้ระหว่างทางมาหามาโอนะครับ ก็ ยิงได้ละเซ็กกอครับ เรียกเสือดาวมาเต็มแล้วกว่าชนะได้ กับกิ้วกับกิ้ว นะครับลำบากมากหนทางนะครับ ก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับของครับบ๊ายบายเจอกัน